แหลมจริงป่ะแหลมโอ้เอาแกเลี้ยวซ้ายมาเลยเลี้ยวซ้ายมาเลยเดี๋ยวคุณอามามีฟองเลยว่ะน้ำเปล่ามันไหลไงรถปั๊ม เขาพักเซเว่นแล้วมามืดมาจากไหนไม่รู้ได้ใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยมาถึงก็ปาดเรือปัดจะจนไฟ ขาปาดเรือ นิสัยไม่ดีนะ ไหว้ออก มาด้วยกันไปด้วยกันแทนที่จะเข้าข้างเราไปเข้าข้างไอ้ตั้มอีก ลองดูลองดูนี่ได้ยินแต่เสียง รถมาเป็นข้างหลังแทนที่จะเข้าข้างเราไปเข้าข้างไอ้ตั้มอีก เสียงแหบเลยฮะ รถเขาใครจะแซงรถดิบ ไม่หนุ่ม เดี๋ยวดินักรบไหนนักรบโอ้โหต้องมีบาดเห็นไหมต้องมีบาดแผลนักรบอ่ะสุดยอด ปัดที่จนเกขา เพราะนี่ขาแรงของจริงขาแรงของจริงครับขาแรงเลยเนี่ยคงเกณฑ์กระจุยเลยโอ้ยกระจุยเลย แจ้งครับวันนี้พาน้องๆเที่ยวที่ไหนครับวันนี้อ๋อวันนี้ก็คณะเราก็มากันที่ทริปของน้องหนุ่มเขาก็อยากมาก็คือที่นี่ก็บ้านสาขานะฮะบ้านสาขาพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ เดี๋ยวออกจากนี่เราก็จะไปวัดขุนสมุทรจีนที่เป็นอันซีนนะฮะที่โบสถ์อยู่ในทะเลแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าถนนถึงวัดแล้วเมื่อก่อนเรามาวัดขุนสมุทรจีนเราต้องมาเรืออย่างเดียวเลยครับทำไมครับ ก็คือตอนนี้ถนนเขาทำถึงวัดแล้วสะดวกสบายเลย เมื่อก่อนไม่มีถนนไม่มีฮะมาทางเรืออย่างเดียวเลยคือวัดอยู่กลางน้ำใช่ไหมน้ำท่วมน้ำทะเลลุกมาทุกปีก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาวันนี้ครับ
เก่าไปต่อครับนี่มองไปก็เห็นว่าเอียงเลย เอาเลยเอาเลย กัดเซาะประมาณ 5 เมตรอ่ะเนี่ยโบสถ์เก่าน้ำท่วมทุกปีเลยเขาเลยยกพื้นทั้งวัดเลยนะเขาเลยยกระดับทั้งวัด อ๋อคือแนวถนนเก่า ใช่ครับ แนวเสาไฟฟ้า ไหนครับ ถนนหมู่บ้านไง หมู่บ้านเรียกเก่าเรียกเก่าไปเข้าหมู่บ้าน สุดท้ายต้องอพยพอ่ะ เมื่อก่อนบ้านผมอยู่ทำไมไม่เจอกับผมอ่ะ ไปกันทั้งคู่เลยปะ แต่ขอคุยหน่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวมาถ่ายรูปตรงฟางลีลานะขอบคุณนะ เรียนชุดปะยางกันหน่อยเมื่อก่อนใครปะยางตรงนี้ฮะเฮ้ยเตรียมไว้หน่อยเตรียมไว้หน่อยเดี๋ยวลูกอยู่อ่ะ โน่นนะที่ว่าเป็นเมื่อกี้เป็นบ้านเป็นหมู่บ้านใช่ไหมเป็นถนนหมู่บ้านนะที่เสาไฟมองเห็นนะมีทะเลตัดเสาะมาก็เลยหมู่บ้านหายเหลือแต่เสาไฟ
ที่เห็นเป็นเสาๆน่าจะเป็นแนวกันคลื่นมันขึ้นน้ำทะเลซัดเข้ามาร่องรอยของเสาไฟฟ้าหมู่บ้านถนนหมู่บ้านก็จมอยู่ในทะเลซะละตรงนี้จะมีเห็นป้ายเป็นซากวานบูดาวานบูดานี่ของจริงครับทั้งตัวเลยถึงหางเลยตรงนี้เป็นโบสถ์เก่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูข้างในต้องก้มอ่ะก้มที่หนึ่งโอ้ยเข้ามาแล้วเพราะว่าโบสถ์นี้เมื่อก่อนอยู่ข้างบนนะแล้วก็น่าจะน้ำท่วมทะเลท่วมก็เลยต่ำสุดต่ำลงมาเหลือแค่นี้เวลาเข้าต้องก้มเข้ามาแนวตึกเดินไหมต้องพาไปเดินขึ้นภูดินแล้วทำไมแนวนี้ตรงทางรอเดียว ไม่น่ารอจังโอ้โหเจ๋อเลยนะ สวยละเอียดนะโอ้โหดิไม้อะไรไม้สักมั้งเนี่ยอืม สำคัญว่าเขาฉลุที่นี่หรือเขาเลเซอร์เนี่ยไอ้บานเนี่ย ผมว่าเขาเลเซอร์เพราะว่า เลเซอร์ไหม ใช่ น่าจะเลเซอร์แล้ว ครับ ยุคนี้นะ ทุกวันนี้ละเอียดกันนะเนี่ยดูสังเกตสิจะเหมือนกันเป๊ะๆเลย เท่ากันเป๊ะๆๆๆเลย ใช่ นกชอบเดี๋ยวพระพุทธรูปเนี่ยนะนะเป็นของหน้าต่างหันหน้ามองภาพสวยนี่เนี่ย หนึ่งสองสามทำไมลูกหนึ่งสองสามนกชอบ ครับก็เดินทางกลับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ